ขายน็อตล้อแล้วลื่นนะครับขันน็อตล้อแน่นแล้วล้อฝืดหมุนยากนะครับแล้วก็ลูกปืนแตกบ่อยนะครับที่ผมเจอเลยคือบูทตัวนี้ต่ำนะครับไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนมาการเจียออกการตัดหรือใส่บูทไม่ตรงรุ่นหรือบูทปกติก็ตามนะครับแต่ดุมนี้มีการเปลี่ยนมาทำให้ความสูงของบ่าลูกปืนนี่นะครับเปลี่ยนไปพูดง่ายๆบูทเนี่ยมันต่ำกว่าบ่าตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ใช้เครื่องมือวัดแล้วนะครับต่ำอยู่ประมาณ 0.5 มิล นะครับตัวนี้ขอบลูกปืนจะสูงกว่าบูทกลางจะต่ำกว่าทีนี้เวลาเราขัดแน่นเนี่ยมันจะทำให้การหมุนของมันหมุนได้ฝืดนะครับเพราะมันเป็นการไม่มีการยันของบูทนะครับคือบูทมันไม่ยันนั่นเองนะครับมันไปฝืดที่ตัวลูกปืนเองแต่ถ้าเกิดว่าบูทยันหน้าปกติเนี่ยคุณจะขันแน่นแค่ไหนมันก็จะลื่นปกตินะครับตัวนี้เอาให้ดูนะครับจากอันนี้ดูจากประสบการณ์ตัวนี้เครื่องมือวัดจะต่ำกว่า 0.5 มิลทีนี้มันจะมีบูทบางรุ่นนะครับบูทบางรุ่นเนี่ยที่มันยาวกว่าตัวนี้วัดแล้วนะครับยาวกว่า 0.5 พอดีแล้วแต่จะแก้นะครับคุณจะเปลี่ยนบูทใหม่หรือคุณจะหนุนแหวนก็ได้แต่